นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับกับการขั้นซีรีส์เรื่อง My Love Mix Up เพราะผม EP ที่5นะฮะก็มาถึง EP ที่5แล้วนะจริงๆ EP นี้เป็น EP ที่สำคัญมากๆในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะฮะผมเพราะว่าพี่แฮมพูดใน EP ก่อนแล้วว่า EP นี้ต้องรอดูเลยนะเพราะว่าเป็น EP ที่แบบเป็นจุดเปลี่ยน turning point สำคัญนะแต่ไม่แน่ใจว่าของไทยเนี่ยจะยื้อไปถึง EP 6หรือเปล่าด้วยความที่จำนวนตอนเราเยอะกว่าเนาะแต่ EP นี้จริงๆแล้วเป็น EP ที่สำคัญสุดๆนะฮะและเป็น EP ที่น่าจะแบบเปิดเผยความรู้สึกข้างในใจกันได้แล้วโอกาสมาแล้วดูสิว่าการเข้าค่ายครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ My Love Mix Up ของผม EP ที่5ครับไปเลยก็ถือว่าดีแล้วที่เป็นเรื่องเข้าใจผิดอะเราเองก็ผิดที่รีบสรุปเองอะเราขอสลายพันธมิตรอย่างลบกองทัพแกได้กลับมาเจอกันสักทีนะคู่นั้นนะสารภาพรักกันชัวร์แต่เรายอมให้เธอชนะไม่ได้จริงๆอะนี่นายก็ชอบเข้าปั้นเหมือนกันเนาะเราเข้าใจผิดหมดเลยเหรอมีคนบอกเราว่าตอนที่เราชอบใครอะมันจะเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องถ้าแกชอบใครอะใจแกจะรู้เองเริ่มเข้าค่ายเลยปะชุดเหมือนไม่ได้มาเข้าค่ายนะเหมือนมาแคมปิ้งเร็วไม่ได้ไปก่อนเลยมาทุกคนอย่าไปรวมตัวกันที่ลานเลยนะเหมือนมาเที่ยวเล่นมากกว่าไปได้แล้วยังไม่ถึงอีกเหรอเราไม่ไหวแล้วนะให้ที่พักเดินมาหาเราแทนไม่ได้หรอตอนแรกอะนึกว่าจะพามาเข้าค่ายทะเลสวยๆแต่ที่ไหนได้พามาปล่อยป่าทั้งนั้นอะไหวปะเนี่ยอุ๊ยช่วยอะไรเปล่าอ๋อขอบใจมากนั่นนี่ก็แบ่งให้เราได้นะแค่นี้สบายมากอันนี้ไม่มีญี่ปุ่นได้ยินมาว่าหลังจบค่ายเนี่ยมีรุ่นพี่หลายคนเลยที่ได้คบกันจริงเหรอ
ไม่แน่นะมันเมย์ค่ายเนี้ยอาจจะเป็นโอกาสให้เราสองคนได้สร้างโมเมนต์กันสองคนแบบใกล้ชิด โฟนน่ารักอะน้องป่านกันน่ารักโอ้โหไปถึงนั่นไปถึงนู่น ไม่แน่นะ ค่ายเนี้ยอาจจะทำให้เราสองคนได้สารภาพรัก สารภาพรัก ก็เป็นได้ ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาโปรดช่วยให้พวกเราสองคนสมหวังด้วยนะคะสาธุ นี่อาจจะเป็นเสียงของเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้หนีไป อย่าเอาชีวิตมาทิ้งที่นี่ และผู้ที่จะรับหน้าที่ดูแลพวกเราตลอดค่ายนี้ก็คือจายอดมอบเดี๋ยวนี้บอกให้มอบไง พี่แชม ป ป์ ฏิบัติมอบให้หมด เร็วชักช้าอยู่ได้ เด็กโรงเรียนผู้ดีอย่างพวกคุณเนี่ย เกิดมาเนี่ยก็รู้จักแต่คำว่าสบายค่ายนี้เนี่ย จะสอนให้พวกคุณรู้จักกับคำว่าลำบากพูดตามผมผู้พิชิตค่ายผู้พิชิตค่ายย่อมพิชิตได้ทุกอย่างย่อมพิชิตได้ทุกอย่างดังนี่คุณท้าทายอำนาจมืดของผมเหรอ เห็นผมเป็นเพื่อนเล่นพวกคุณเหรอ คุณอยากจะโดนหรือไง ผู้พิชิตค่ายย่อมพิชิตได้ทุก กูว่าไม่ใช่วะนี่มันค่ายนรกชัดๆ เรื่องนี้ต้องถึงหูอาจารย์อุ้ย เหรอ ต้องถึงหัวอาจารย์ ผมส่งอาจารย์พวกคุณอะไปปาร์ตี้บนเขาหมดแล้ว ตอนนี้ค่ายนี้ ผมเป็นคนคุม คุณมีปัญหาไหม ไม่มีครับ งั้นดี เดี๋ยววันนี้เนี่ย พวกคุณจะต้องไปทำกิจกรรมผ่านฐานต่างๆ ที่ผมเตรียมไว้ให้ และแต่ละฐานจะมีคะแนนให้ ใครไม่ผ่านเกณฑ์ผมจะไล่พวกคุณ ออกจากค่ายทันที ฮะ เข้าใจไหม ผู้พิชิตค่าย เจ้าป่าเจ้าเขา พิชิต หัว ได้ เลย ทุก ผม อย่า อะ ง จะมีการสารภาพแล้วไหมเนี่ย ผู้พิชิตค่ายย่อมพิชิตได้ทุกอย่างฐานแรกสะพานนรกง่ายๆ แค่ข้ามไปให้ได้เท่านั้น ใครไม่ผ่านจ่าจะหัก10 คะแนนไป ไทยสไตล์มาก และฐานสุดท้ายของเราในวันนี้กำแพงนรกใครไม่ผ่าน เก็บกระป๋องกลับบ้านได้เลยไป พ่อตอมเราไม่ไหวแล้วอะเราขอกลับบ้านเลยได้ไหม มันเมย์อย่าเพิ่งถอดใจ ท่องไว้เพื่อโอกาสที่จะได้สารภาพรัก เดี๋ยวดิปึ๊บไปเร็ว สุดยอดเลยอะตอ เร็ ม วเฮ้ยไปสู้ ค่อยๆนะ เร็วไปอีกจับดีๆระวังจับดีๆระวัง สุดยอดเลยอะตอม ฉันว่าขึ้นไปลงไม่ได้
อุ้ยมันสูงจังนะ ค่อยๆลงไปนะ ไอ้ตอมลงมาดิเพื่อนเฮ้ยไอ้ตอมใจเย็นนะตอมลงมาเลย ขาไม่ออกแล้วนี่ อะตอมใจเย็น ไม่ไหวเฮ้ยพ่อจ๋าแม่จ๋าใครจะได้ช่วย หนูอะ ช่วยหน่อยได้ไหมอะไม่ไหว คะแนนต่ำสุด2 คน ๆแต่อย่างน้อยก็ยังดีนะ ที่เรามีอะตอมกลับบ้านเป็นเพื่อน คุณคิดว่าพวกคุณจะได้กลับบ้านจริง ๆ เหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะจ่ายอด นี่จ่ากำลังจะบอกว่า พวกเราเนี่ยยังอยู่ที่นี่ต่อได้ใช่ไหมครับ จริงเหรอคะจ๊ะ จริง ให้อยู่ไปตลอดเลย ให้อยู่ไปนานๆเลย แต่อยู่แบบคนขี้แพ้แบบพวกเธอ2 คนไง เข้าใจไหม คนขี้แพ้ขี้แพ้อยู่ไปเลย อยู่นานๆหงุดหงิด ข้าวไข่ต้มเหรอ ถ้าจะทำขนาดนี้นะ ไล่กลับบ้านน่ะดีกว่าเลย ช้อนก็ไม่ให้มา กินไงยอด น่ารักอ่ะ อุ๊ย เป็นไงบ้าง เขาบอกว่า ไม่ให้คนกลุ่ม F สบตากับคนกลุ่ม A ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้เราเช็คแล้วจ่าไม่ได้อยู่นี่ จริงเหรอ ใช่พอดีจ่าเขาให้คนไปเฝ้าไว้อะเราก็เลยจิกไม่ได้แค่เนี้ยเอาไปแบ่งกันนะ โอ้โหเรียกไม่เรียกว่าข้าวนะ เรียกว่ายูโรคัสตัดเค้กสปอนเซอร์หลัก นาย กินให้น้ำตาลขึ้นไปเลยจ้า เราขอบคุณนายมากนะ ชาติเนี้ย เราจะไม่มีวันลืมบุญคุณนายเลย นายเราสัญญานะ ว่ากลับไปอ่ะ เราจะบวชให้นาย บวชเลยเหรอ เราพูดจริงๆนะ เราพูดจริงๆนะ ไม่เป็นไร มัดมี่ ให้เราด้วยเหรอ ขอบใจนะ อยากให้จ่าเขาจับได้ล่ะและบ๊ายบายเพื่อน กินไปนี่เศษขนมห่อถุงพลาสติกจับไม่ได้เลย ขอบใจมาก คิดถึงตอนเด็กๆเลยอะสมัยก่อนต้องกินยูโรกับนม1 กล่อง เป็นอาหารเช้า ขอบคุณนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ยังเห็นใจพวกเราอ่ะ นั่นสิขอบคุณมากๆเลยนะคะ คืนนี้พวกเธอ2 คนน่ะนอนที่นี่นะ แล้วคนอื่นนะครับจ้า เอ้า คนชนะเขาก็ไปนอนห้องพักดีๆดิ มันเป็นกฎธรรมดาของโลก แข็งแรงอยู่ต่อ อ่อนแอสูญพันธุ์ไง ไอ้พวกขี้แพ้อย่างพวกเธออะนอนได้แล้ว นอน ไปเอาไป เข้าไป จ้าคะฟิล์มมันรูปไม่ขึ้นนะคะ เฮ้ย ใช่เหรอ จริงๆนะคะ เฮ้ยสงสัยซิปมันจะเสีย เดี๋ยวเธออะไปนอนรวมกับเพื่อนๆในบ้านแล้วกัน เอ้า เฮ้ยจ้าแล้วผมอ่ะ เอ้า ก็บอกแล้วไง เข้มแข็งอยู่ต่อ อ่อนแอสูญพันธุ์อย่าพูดมากไอ้ขี้แพ้ไปนอน มาตามกูมา เฮ้ย อะตอมเราขอโทษนะ ไม่ต้องขอโทษหรอกมันมี
มันมีไม่ผิดหรอก โอ้โอ้ย เอ็นดูอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยนี่น้ำหมอนต้องขายเราแน่เลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ไหวแล้วโอ้ยเฮ้ยโอ้ยไม่ไหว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 โอ้โหเฮ้ย นี่เราเองนายรีบเก็บของแล้วไม่นอนกันหรอ กูอ่ะให้มันไปเรียกมึงมาเองแหละ เพราะว่ามันก็ไม่เห็นด้วยอ่ะ ที่มึงต้องไปนอนข้างนอกคนเดียวอ่ะ นี่ที่นอนพวกเรานะ คืนนี้นอนด้วยกัน งั้นส่วนมึงก็นอนตรงกลางระหว่างกูกับไปกองทัพได้เลยนะ ตรงกลางเลยเหรอ จะดีเหรอวะ ก็ดีหรอก กู นอนริมก็ได้นะเกรงใจอ่ะ โอ้ยมึงนอนไปเถอะนะอย่าเล่นเยอะไปนอนไปเลยนอนไปเลยเพื่อนเขาอุตส่าห์จัดฉากให้เพื่อนเขารู้ไงโอ๊ยเต้นก็นอนหมอนเราพักกาดของเรา ฝันดีนะ เล่นกันใครเขาบอกว่าฝันดีโถ่ จ๊ะเอ๋ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้กลิ่นว่ามีคนทำผิดกฎ แอบทำอะไรกันอยู่ แกล้งนอนกันใช่ไหม มีเคลิ้มแสดงกันเก่งนั่นเนี่ย ดู โอ้ยจ่าครับผมปวดท้องมากเลยครับ โอ้ อะไรไปทำอะไร จ่า มา พอจะมียาไหมครับ โอ้ ปวดนานยัง โอ้เพิ่งเป็นเมื่อกี้เลยครับจ่าพาผมไปด่วนเลยครับ ไปห้องพยาบาลนะ อ๋อใช่ครับรีบไปเลยครับรีบไปเลยโอ้ย อุ้ยเป็นแบบเจ้าหนูน้อยอ่ะ อย่าเพิ่งไป อยู่ตรงนี้จนกว่าจะปลอดภัยก่อน เบอร์เวอร์โอ้ยตายฟินแหละเมื่อคืนนี้มันฟินแหละ รู้ตัวอีกทีอ่ะ ก็อยู่ในสภาพนั้นแล้ว อะตอมร้ายกาจมากอิจฉา เอ้าแล้วของมันเมียเป็นไงบ้าง ก็เปิดไพ่ทำนายความรักกันทั้งคืนเลย แต่ว่าไฮไลท์อ่ะอยู่ตรงที่ว่า เขาบอกว่าที่เนี่ยนะ มีตำนานหิ่งห้อยสื่อรัก ชิงห้อยสื่อรัก ก็เมื่อก่อนที่เนี่ยเคยเป็นดงหิ่งห้อย แต่พอมีค่ายมาตั้งใช่ไหมหิ่งห้อยก็เลยหายไป มันก็เลยเกิดเป็นตำนานที่ว่าถ้าใครได้เห็นหิ่งห้อยด้วยกันนะ ก็จะได้คบกันในที่สุด ฮ
เฮ้ย งั้นรออะไรอะไปเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อน มันยังเที่ยงอยู่เลยอะหาไปก็หาไม่เจอหรอก คือเราไปหามาแล้วอะ ทั้งหมดจอดเร็วให้ไวสมมติแจวต้องคติประจำค่ายของเราคือครูพิชิตค่ายย่อมพิชิตได้ทุกอย่างดังๆครูพิชิตค่ายย่อมพิชิตได้ทุกอย่างดีมากผมได้ยินว่ามีคนบ่นว่าค่ายเราโหดวันนี้ เราจะได้ไปพักฝึกแค่วันเดียวจะไปพักได้ยังไงวันนี้เราจะแบ่งการเก็บคะแนนเป็นกลุ่มละ4 คน ถ้าใครไม่ผ่านเกณฑ์จะโดนหักคะแนนเป็นกลุ่มเข้าใจไหมเข้าใจครับดีมากเลิกเท่าไป ไม่มีใครจะอยู่กับเราอะแค่เราก็มีกลุ่ม ก็นี่ไงหันซ้ายหันขวาก็อยู่แค่เนี้ย4 คนแล้วเนี้ย 4 คนพอดีเลย ไม่เอาหรอก เดี๋ยวเราก็เป็นตัวถ่วงพวกนายอีกอะ อย่าไปคิดอย่างนั้นสิ ที่เขาให้เราอยู่ในกลุ่มกันนะเราได้ช่วยกันเนี่ย ใช่ งั้นเราไปกันเถอะ วันนี้ต้องสนุกแน่นอนไปะ มันมีเราว่านะ จะให้2 คนนั้นน่ะ มาพังว่าเราไม่ได้ ท่านเจ้าป่าเจ้าเขาได้โปรดประทานความกล้าให้พวกเราด้วยเถอะค่ะ สาธุ เร็ว เอาต้องสู้ค่ะ อะตอม ไป ไป ต้องลองนะ สู้ๆมันมีสู้ๆมันมี 3 2 1 ถึงมากเอาต้องขอโทษเดี๋ยวบอก โหพวกนาย2 คนไปทำอะไรกันมาดูเป็นคนละคนกับเมื่อวานเลยอะ พลังความรักมันเติมเต็มล่ะ ก็คงเพราะมีกำลังใจดีแล้วมั้ง กำลังใจอะไรอะ บอกเราบ้างดิ เราว่ารีบไปกันดีกว่า เราอยากไปลุยฐานต่อไปแล้วอะ เอ้ามันมี เดี๋ยวก่อนดิบอกเราก่อนดิ แล้วนายอะมีกำลังใจดีๆกับเขาบ้างเปล่า ข้างๆนี่ไง ของเรานะ ก็แค่อยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอะตอมคนใหม่ ทำไมอะอะตอมคนเก่าไม่ดียังไงอะ ก็อะตอมคนเก่าอ่ะ มันเป็นคนที่เก็บความรู้สึกตัวเองไว้แต่ข้างในอะ อย่างเช่น ไม่บอก ถ้านายอยากรู้นะ รอผ่านหมดทุกด่านก่อนเดี๋ยวเราจะบอก ชอบก็ไม่บอกว่าชอบ ผ่านขนาดไม่โหดขนาดนั้นเลยเหรอ ยินดีต้อนรับ สู่ฐานที่โหดที่สุดของเรา นั่นก็คือฐานหอนรก ถ้าไม่ผ่านฐานนี้ ถือว่าฐานที่ผ่านมาทั้งหมด จะเป็นการสอบตก แล้วเราจะเสียเวลาเล่นถ่ายอื่นกันทำไมวะ เฮ้ย อย่าเถียง
ส่งตัวแทนที่กล้าที่สุดออกมา เอาไงดีอะกองทัพ เราเจอคนกล้า เราเป่ายิงฉุบกันดีไหม มันมีจะให้สองคนนั้นน่ะมาพังพวกเราไม่ได้ จะให้สองคนนั้นน่ะมาพังพวกเราไม่ได้จะให้สองคนนั้นน่ะจะให้สองคนนั้นน่ะ ผมเองครับ ฮะ อะตอมไหวเหรอ ทอมเนี่ยนะ ก็บอกคนกล้าที่สุด ทอมมึงคิดดีแล้วใช่ไหมเนี่ย ตอม ขึ้นไปร้องไห้แน่นอน ครับผมนายอาชียะโสพลเป็นมา ขอขึ้นหออนรกสูง 24 ฟุต ครับ สู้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 ฮีครับ โอ๊ย นี่คือความสูงที่จะดึงความกลัวของมนุษย์ออกมา สูงแค่นี้เอง ความสูงประมาณ8 เมตร คือความสูงที่ดึงความกลัวของคนออกมา โห สุดยอดเลยอะอะตอม เพื่อนผมครับเพื่อนผม ต่อไปนี้เรียกตอมเฉยๆไม่ได้นะ ต่อไปนี้ต้องเรียกตอมตัวตึง ต่อมตัวตึง เก่งมากเก่งมาก ไหวเปล่า ไม่ไหว กล้าหรือเปล่า สู้ครับ เอา1 2 3ต้อมเฮ้ย เป็นลม เฮ้ย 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 ไอ้ตอม อะตอม อะตอม เฮ้ย ตอม ไอ้ตอมนี่มาเนี่ย เฮ้ยตอมเป็นลมอ่ะ ใครก็ได้ตามหมอไม่หน่อยดิ ไปเร็วเลยเร็วเร็วเฮ้ยอย่าเป็นไรนะเว้ย ตอม อะตอมอะตอมได้ยินเราไหมอะเป็นยังไงบ้างเนี่ยอะตอม เฮ้ย เป็นไงบ้างอะค่อยๆลุกนะ เราโอเคอะเราคนอื่นอะมันมี คือกลุ่มเราสอบตกอะตอนนี้ฮาวกับกองทัพก็เลยโดนส่งไปเก็บหน่อไม้ในป่า เพราะเราคนเดียวเลยอะขอโทษนะ ขอโทษอะไรกันนะตอง เท่านี้ก็เก่งมากแล้วนะ ถ้าเป็นเรานะ แค่ให้เดินขึ้นไปอะเรายังไม่กล้าเลย ปืนแล้วเหรอ มอบทำไมผมยังไม่ได้สั่ง พวกคุณรู้ไหมว่าทำไมพวกคุณ2 คนเนี่ยถึงสอบตก ไม่ทิ้งฉากสำคัญด้วย ก็ผมกลัวความสูงอะครับ เพราะหนูตื่นเต้นง่ายค่ะ พิษเพราะพวกเธอเนี่ยขี้ขาดไง หาข้ออ้างตลอด ยอมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม คิดสิ ให้แม่น้ำเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเปรียบเสมือนความกลัว เราก็แค่ฆ่ามันไปแค่นั้นเอง เราก็จะเป็นคนใหม่หึงั้นเอางี้ ผมมีภารกิจมาให้พวกคุณทำ แต่ภารกิจนี้เนี่ยจะต้องใช้ความกล้ามากที่สุด มากกว่าฐานไหนๆที่เคยผ่านมา พวกคุณกล้าที่จะทำกันไหม ถ้าพวกคุณทำได้เนี่ย ผมจะให้พวกคุณเนี่ยสอบผ่าน จริงเหรอคะ จริง และฐานสุดท้ายของค่ายนี้ นั่นก็คือฐานทดสอบความกล้าของพวกคุณ พวกคุณทุกคนจะต้องไปจุดสักการะเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ขอให้ทุกคนโชคดีครับ และผมบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าในป่าเนี้ยไม่ได้มีเพียงแค่พวกเรา
ผมขอให้ทุกคนนะครับ โชคดี อ๋อให้ทีมแพ้ไปแต่งผีนั่นเลยฉันว่าไม่เห็น4คนนั้น มันไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหมอะ การ ฮะ อย่าไปกลัวเลยจ่าเขาก็แค่สร้างเรื่องขึ้นมา มึงออกไปจากแผ่นดินมึงจะไม่ไปไหน เก่งมาก นี่คือหนึ่งวิธีเอาชนะความกลัว นั่นก็คือการเป็นความกลัวซะเอง ขอบคุณครับจ่า แต่คุณอย่าเพิ่งดีใจไป เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเนี่ย นั่นก็คือคุณจะต้องอยู่ที่นี่ คนเดียว และคุณจะต้องหลอกทุกคนเนี่ย ให้ครบคุณถึงจะสอบผ่าน ขอให้คุณโชคดี เฮ้ย ไปละ เฮ้ยจ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวอะตอมตั้งสติกลัวไม่ไหวแล้วกลัว อะไรอะโอ๊ยเล่นอะไรของนายเนี่ย อันนี้อะไรอะเขาเพศเป็นกุมารเนาะ น้อง เอาน้ำแดงปะเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ จ่าแต่งตั้งนานไม่กลัวเลยเหรอ ให้สาระ แกกลัวปะบ้า น้ำแข็ง ได้ยินเสียงอะไรปะ เก่งมาก เมื่อกี้โอเคเลยแบบน่ากลัวมาก แต่จะว่าไปตอนส่องกระจกนะ แล้วก็ตกใจตัวเองเหมือนกัน เราก็ตกใจมัดหมี่เหมือนกันนะทีแรก รอนานแล้วนะไม่เห็นหมด อะไรกันหมดอู้ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอไม่ไหวแล้วนะ โอ้ยหรือว่าเขาจะไปกันหมดแล้วอะแต่ยังไม่หมดอะกลัวเฮ้ยกลัว แล้วหนูไม่ต้องกลัวอย่าลุก เฮ้ย กลัวก็ยิ่งกลัวสิลูก ใจเย็นนี่เราเอง โอ้ยนายเราตกใจหมดอะทีหลังอะนายตะโกนบอกเราก็ได้นะ จ่าเขาให้เรามาเรียกนายกลับที่พักอะเพื่อนเขากลับกันหมดแล้ว เรารีบไปเปลี่ยนชุดนะครับ รางวัล ต้องว่าอะไร ก็รางวัลสำหรับคนที่กล้าอยู่คนเดียวจนจบไง ขอบใจนะ จริงๆอะเราก็กลัวเหมือนกันน่ะเห็นอะไรไหวๆนะก็ฟันไปก่อนเลย เห็นแล้วล่ะ ก็เสียดายที่เราไม่ได้เข้าฐานทดสอบความกล้าเหมือนเพื่อนๆน่ะ ถ
ถ้าเรากลับไปโรงเรียนนะนาย มีหวังอะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องแน่เลยอะ ไม่เป็นไรหรอกยังไงจ่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเราห้ามเล่นอะไรนี่เมื่อกี้เหมือนมีคนทำทูบหล่นอยู่สักหน่อยไหมล่ะ ไปดิ แต่ปัญหาอีกแล้วที่เราได้เจอกันทุกวันนั่นคือการใช้ อุ้ยเดี๋ยว ห้ามตัวเองไม่ให้เผลอไอ้เธอก็น่ารักจะด้วยฉันก็แค้นจริงกำแพงหัวใจพังแล้วไม่เกินจริงพูดได้ไหมช่วยฉันทีว้าววุ่นเลยหายจริงซ้ำยังไงได้ใครรู้ช่วยทีหัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามาแค่เพียงได้สบตาฉันก็ต้านทานไว้ไม่ไหวว้าวว้าววุ่นเลยหายใจมันหวั่นไหวนะรู้ไหมเอ่ยเครื่องของฉันมันร้อนหมดแล้ว baby want you please มาเอาหัวใจฉันไปได้ไหม วันนี้ขอบใจนายนะ ที่ยอมตามใจเราอะ ไม่เป็นไร แล้วสรุปนายจะบอกเราได้ยังอะว่านายมีเรื่องอะไร ฮะ ก็ที่นายบอกว่าหลังจากที่เสร็จจากฐานทุกฐานแล้ว นายมีเรื่องจะบอกเราอะ เออเราแค่จะบอกว่า คืนนี้พระจันทร์สวยดีนะ ไม่มีไหน ไม่เห็นมีเลยนะ วันนี้ไม่มีพระจันทร์นะ ฟ้าปิดด้วย นายจำได้ไหม ที่นายเคยบอกว่า นายโล่งอกอะที่เข้าใจผิดอะ เราเคยพูดอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ นายจำไม่ได้เหรอว่าดาดฟ้าไง ยังไงก็ช่างเถอะก็ถือว่าดีแล้ว เป็นเรื่องเข้าใจผิดอะเพื่อโล่งอกหน่อยอ๋อ เราแค่จะบอกว่าเราดีใจอะที่เราได้เคลียร์นายนายจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องอะไรพวกนี้ แค่นั้นเหรอ แค่นั้นแหละ เราเป็นห่วงอ่ะ กลัวนายจะคิดมาก นาย ทำไม นายไม่บอกเลยกว่านี้อ่ะนายรู้ปะตอนที่นายบอกว่าโล่งอกอะเรานอยแทบแย่ ทำไมต้องน้อยด้วยล่ะ แล้วนายจะหน่อยทำไมอ่ะ ก็
ยังลบเป็นเรื่องเข้าใจผิดไม่ใช่เหรอ ตอนแรกๆอะก็ใช่แหละ แต่พอไปมาท่องไว้เพื่อโอกาสที่จะได้สารภาพรัก ได้ยินว่าหลังจบค่ายเนี่ยมีรุ่นพี่หลายคนเลยที่ได้คบกัน ของเราก็แค่อยากเปลี่ยนตัวเองให้เป็นอะตอมคนใหม่ จะได้บอกไหม ฉันจะหนีไปดาวพลูโต มันอะไรอะ ไปโตเกียวหรือไม่ก็โซลที่ไหนก็ได้แค่ไม่มีเธอ อะไร ที่ไหนก็ได้แค่ไม่มีเธอก็พอเปิดเพลงของพี่เสกโลโซตามด้วยหนัง The Truman Show ทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดทำอะไรก็ได้จะได้ไม่คิดถึงเธอ ทำไมอะอะตอมคนเก่าไม่ดียังไงอะ ยิ่งอยากจะ get ยิ่งยงสมอง you everywhere ยิ่งลอยเรื่องนี้มันบ้าไปเลย โอ๊ย นายจะจ้องเราทำไมอะนายอยู่ตรงนี้แหละ แล้วไม่ต้องตามมานะก่อนอะตอมคนเก่าอ่ะ มันเป็นคนที่เก็บความรู้สึกตัวเอง ไว้แต่ข้างใน คือเราเริ่มจะ ไอ้พูดอะไรอะไม่ได้ยินเลยอะ คือเราเริ่มจะชอบนายแล้วจริงๆอ่ะ คือ ไอ้พูดอะไรอะไม่ได้ยินเลยอะ คือเราเริ่มจะชอบนายแล้วจริงๆอ่ะ เฮ้ย โอ๊ย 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 เฮ้ย กองทัพเป็นอะไรไหมเนี่ย ใจเย็นๆตกมาแค่นี้เอง เขายังชั่ว โอ๊ย เฮ้ย อะไรรดน้ำเหรอ นายบอกไม่เป็นไรไง ที่ตัวอะไรไม่รู้กัดขาอะ เฮ้ย นี่มันรอยเขี้ยวงูนี่นายโดนงูกัดเหรอ รีบกลับที่พักแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวไม่ต้องไป อยู่เฉยๆเราได้ยินมาว่าถ้าขยับอ่ะ พิษมันจะยิ่งกระจายเอ็นนายนั่งอยู่นี่นะนายอย่าเป็นไรนะ เราสัญญา ว่าเราจะรีบกลับมา ถ้าข้ามหอนี้ไปก็จะถึงที่พักเลย แต่ถ้าข้ามสะพานก็ต้องไปอีก ไอ้ครับมันติดธุระด่วนมาเลยขอให้เรามาซ้อมกันนายก่อนก็ขอนะผมชอบผ่าไม้นายหนักเกินวันนี้ไปใช้ดีกว่า นายเลิกเป็นคนดีได้ปะให้นายลองจินตนาการว่าคนตรงหน้าเป็นคนที่นายตามหามานานอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ว่าความรักอะมันไม่ได้แย่เสมอไปถ้าเราเจอคนที่ใช่นะ ให้แม่น้ำเนี่ยที่มันอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเปรียบเสมือนความกลัว เราก็แค่ฆ่ามันไปแค่นั้นเอง เราก็จะเป็นคนใหม่ แล้วหนูจะล็อกตัวล็อกเป็นเหรอลูก อันตรายป่ะลูก
อาบน้ำรอได้เลยพี่ก็คิดถึงเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มาไงวะเนี่ย เฮ้ย อะไรขึ้น จ้าช่วยเพื่อนผมด้วย เพื่อนผมโดนงูกัดนะ ไหน ตรงน้ำตรงนู้นนะจ้าจ้าช่วยเพื่อนผมนะ เฮ้ย จ้า ช่วย แต่ใจเย็นๆ ข ก่ อ อน ร้องจ้าจ้าไปช่วยเพื่อนผมนะ ได้ เดี๋ยวจ่าช่วย เรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ พวกเธอไม่ต้องห่วงนะ เพราะดูจากรอยฟันแล้วเนี่ย มันไม่ใช่งูมีพิษ ให้หมอฉีดแค่บาดทะยักก็พอแล้ว ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเป็นห่วงนะ ไม่เป็นไร งูไม่มีพิษมันจะเป็น อาชิ งู ระ ที่แบบกัดกึกแล้วแบบเป็นรอยฟัน ครับ เยอะ ผมขอโทษครับ ๆถ้างูมีพิษจะเป็น ที่ทำให้ สอง เพื่อน จุ บา ด ดเจ็บอะ เก่งมาก ที่ไม่เอาปากเนี่ยไปดูดพิษ แล้วก็ไม่เอาเชือกเนี่ย ไปรัดตรงแผล ถ้าทำแบบนั้นอ่ะ อาการมันจะแย่ลงกว่าเดิมรู้ปะและที่สำคัญ เก่งมาก ที่เอาชนะความกลัวมาได้ และยังช่วยเพื่อนได้อีก ผมเลยมีของสำคัญเนี่ยอยากจะให้คุณเหมาะมาก ตุ๊กตาหิ่งห้อย สำหรับคนที่กล้าหาญที่สุดในค่ายของเรา มีไฟด้วยนะ โอ้ปะอย่าลืมไปซื้อกันนะฮะ ขอบคุณครับ และถ้าพวกเธออยากได้อ่ะ ก็ไปซื้อที่ช็อปนะ GMTV อุด Shop หนุนกั นะ นห จ๊ะ น่อย ครับ หายไวๆไปละ เฮ้ยนี่ดิสุดยอดไปเลยอะตำตัวตึงนี่ไงล่ะตำตัวตึงอะไรนี่ทำไมทั้งหมดอะเพราะกองทัพมันแหละ พิรุษนะ ถ้ามีพิรุษนะ อ๋อ กูเก่งเฉยๆอะต่อจากเนี้ย ให้เรียกกูว่าตอมตัวตึง ตอมตัวตึง โอ้เริ่มหิวแล้วอะงั้นขอไปหาอะไรกินก่อนนะ งั้นเราไปด้วยดีกว่า ฝากอาตอมดูแลกองทัพด้วยนะ ชอบเขาแบบว่า กระพริบตาตลกอ่ะ ตั้งแต่รู้จักกันมา เพิ่งเคยเห็นมันกล้าขนาดนี้แล้วเนี่ย ฮาไม่รู้หรออะตอมมานะ ถ้าเกิดว่าต้องทำเพื่อคนอื่นเมื่อไหร่อ่ะเขาจะกล้าขึ้นมาเลย เหมือนตอนที่เราเล่นละครเวทีกันไง จริงด้วยพลังแห่งความรักนี่มันสุดยอดไปเลยเนาะ พูดอย่างนี้แล้ว เราก็ชักอยากจะมีแฟนบ้างจัง จะมีใครทำให้เราแบบนี้บ้างไหมนะ มีสิ เราแค่พูดเล่นเฉยๆอะพัดหนีไม่ต้องตอบเราก็ได้ ฮะ ไม่แน่นะมันเมย์ค่ายเนี้ยอาจจะทำให้เราสองคนได้สารภาพรัก ท่องไว้เพื่อโอกาสที่จะได้สารภาพรัก คือเรามีเรื่องจะบอกอ่ะ คือเรา อ้าวเมื่อ
ตัดไปก่ ก็ อ เลื่อน น ไหวแล้วไม่เป็นไรแล้ว ขอโทษนะนาย บอกแล้วไงไม่เป็นไรแล้ว เราหมายถึง ขอโทษที่ทำให้นายลำบากอะตั้งแต่เรื่องยังลบ จนถึงเรื่องค่ายวันนี้อะแต่นายไม่เคยว่าเราเลยอะจริงๆอะคนที่ควรได้รางวัลเนี้ยคือนายนะ เราบอกแล้วไงว่าเรื่องยังลบอ่ะเราผิดเอง ที่เราจริงจังมากเกินไปอ่ะ ก็เพราะแบบนี้ไง มันเลยทำให้เรารู้ว่า นายใจดีกับเราแค่ไหนอะแบบเนี้ยจะไม่ให้เราหวั่นไหวได้ไงอะรู้ตัวอีกทีอะ อืม เราก็ชอบนายแล้วอะเรารู้นะนายว่าพูดตอนเนี้ยมันน่าจะสายไปแล้วอะถ้าเราเป็นนายอะเราก็คงไม่เชื่ออีกแล้วอะแต่อย่างน้อยอะเราก็ได้พูดมันออกไปแล้วนะ เราได้ยินแล้วนะ ขอบใจมากที่กล้าพูดกับเราตรง คะแนนความกล้าไปเลย100 เต็ม 10 ๆ เรามาลองคบกันดูนะ เดี๋ยวนะ แบบที่มากกว่าเพื่อน แต่ยังไม่ใช่แฟน อัลลาอัลลา เดี๋ยว นาย เมื่อกี้ตอนตกลงมาหัวนายไปโดนอะไรหรือเปล่าอะ ไม่กระแทกให้จำได้เปล่าตอนนั้นน่ะที่เราบอกว่า เราขอไปคิดดูก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะให้คำตอบอะเราไปคิดมาดูแล้วอะแล้วเราก็รู้ว่า ขาดเธอไม่ได้ เรื่องแบบเนี้ยแค่คิด คงจะไม่ได้คำตอบหรอก ต้องลองคบไปเลยถึงจะได้คำตอบ นายก็เลย อยากลองคุยกันดูก่อน จะได้รู้คำตอบ เหตุผลแค่เนี้ยพอเป็นคนคุยกันได้ไหม ไป แบบที่มากกว่าเพื่อน แต่ไม่ใช่แฟน ลองดูก็ได้นะ
จำมันได้เลยว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไง โอ้ยพี่ห้อยมาสิง ใจก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอบางครั้งฉันเองก็เริ่มจะกลัวถ้าจะให้ไปฉันต้องตายชัวร์ให้หยุดรักยังไงบางคนมันเคยต่อตามไม่ได้ก็เข้ารวมมันซะเลยเธอเคยคิดถึงกันหรือเปล่าเธอเคยลบฉันบ้างหรือเปล่าแล้วตอนที่เธอหายไปไม่ได้ข่าวฉันคิดถึงเธอรู้ไหมพูดมากเดี๋ยวดูไม่เท่กลับไปแอคเหมือนเดิมโอเคไหม กลายเป็นรักจริง นาย ลบไม่หายไปต้องลบเท่าไรไม่หายเลยฉันก็พูดไปงั้นแหละไม่เคยจำมันได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไง หูห้อยน่ะ สุดท้ายก็แบบนี้เขียนเอาไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้นี่ยิ่งลบมากแค่ไหนยิ่งรักเธอ เขาบอกว่าที่เนี่ยนะมีตำนานหิ่งห้อยสื่อรัก ถ้าใครได้เห็นหิ่งห้อยด้วยกันนะก็จะได้คบกันที่สุด เจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าเราสองคนเป็นเนื้อคู่กัน โปรดช่วยให้เราสมหวังด้วยเถิด ท่านช่วยแล้วนี่ไงลูก ขอบคุณนะครับ เจ้าป่าเจ้าเขา แม่น้ำข้างหน้าคือความกลัวที่ขวางเราอยู่ เราแค่ต้องข้ามมันไปแล้วเราจะกลายเป็นคนใหม่ เราก็ไม่ผิดหรอก เราผิดเองแหละ ที่ทำตัวตื่นตามไป ไม่จริงนะ มัดหมี่เป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ ครูครับ ไอคนคุยกันเนี่ย มันต้องทำยังไงล่ะครับ เราต้องแบบนี้ได้ปะส่งอะไรอ่ะ ก็ส่งชวนนายไปเดทไง แต่ละคู่อะสถานการณ์จะบอกเราเองว่าเราควรจะทำยังไงต่อ ผมหมดแพชชั่นแล้วอ่ะ ผมควรจะทำยังไงดีอ่ะ แบบนี้เรียกอกหักแล้วใช่ไหมครับ โอเค มาตอนนี้เป็นแบบที่บอกไงเป็นตอนสำคัญจริงๆ ชั่วโมงนึงนะฮะตอนนี้นะฮะซีรีส์ให้เวลากับ EP นี้นะ โอเค จริงๆแล้วมันคือพูด EP เนี่ยมันเป็นธีมที่คือการสารภาพรักนะครับผมแล้วก็ได้คบกันมันเลยเป็นจุดสำคัญใน EP นี้นะแล้วสุดท้ายก็ได้คบกันจริงๆแต่เป็นการคบแบบยังไม่ใช่แฟนแค่ลองคบกันดูก่อนนะครับผมลองดูก่อนจะได้รู้ว่าชอบไม่ชอบฟีลลิ่งแบบนี้นะฮะก็เลย2คนก็เลยตัดสินใจคบกันดูเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวจะมีปัญหาแล้วพอคบกันไปมันเริ่มมันจะมีปัญหานู่นนี่นั่นขึ้นมาเนาะแต่นี่แบบถือว่าไวแล้ว EP 5คบกันนู่นอีกเรื่องนึงนี่14 ตอน 14เขาเพิ่งได้เป็นแฟนกันนี่เพิ่ง EP 5เดี๋ยวก็ได้เป็นแฟนกันแล้วลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวเนาะเราแป๊บเดียวอ่ะโอเคเรามาพูดเรื่อง EP นี้เขาพูดเรื่องความกล้านะครับผมเขาแบบว่าเป็นแบบบทพิสูจน์ว่าความกล้ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ EP นี้ก็คือแบบว่ากล้าที่จะบอกรักกล้าที่จะบอกชอบเขาออกไปนะฮะด้วยความรู้สึกของความที่โอเคมันมีโอกาสมันมีถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าการที่เราไม่กล้าบอกออกไปความรู้สึกของเราไปมันอาจจะทำให้สุดท้ายมันอยู่ในตัวเราแล้วมันก็เก็บอยู่ในข้างในแล้วก็สุดท้ายไม่ได้บอกอีกเลยก็ได้มันก็เลยพูดถึงความกล้าที่ตัวละครอย่างตัวของอะตอมเนี่ยเลือกที่จะบอกความรักหรือความรู้สึกของตัวเองออกไปให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้แม้ตัวเองจะเริ่มเกรงๆกลัวๆไม่กล้าบอกออกไปก็ตามแม้จะวิ่งหนีไปพูดหลังต้นไม้แต่สุดท้ายก็ได้บอกออกไปเนาะว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบยังไงอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่ได้พูดแค่เรื่องความกล้าในเรื่องของการบอกแต่เขาพูดในเรื่องของตัวอะตอมกับตัวของมัดหมี่ด้วยว่าสองคนนี้เขาเป็นคนขี้กลัวแล้วสุดท้ายเนี่ยการที่เขาเป็นคนขี้แพ้ส่วนหนึ่งเพราะเขาขี้กลัวแต่เขาขี้กลัวเพราะว่าเขาคิดไปก่อนเขาวาวุ่นไปก่อนเขาไม่กล้าที่จะลองเขาคิดว่าฉันจะแพ้นู่นแพ้นี่ฉันจะทำนู่นทำนี่ไม่ได้แต่เขายังไม่ได้ลองข้ามแม่น้ำไปเลยเขาจะรู้ได้ไงว่าปลายทางแม่น้ำเป็นยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเขาไม่ลองพยายามก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาสามารถเอาชนะมันได้หรือเปล่ามันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้ตัวเขาได้คิดได้ว่าโอเคความรักก็เหมือนกันเนาะเขายังไม่เคยพยายามดูเลยว่าสุดท้ายเขาได้พยายามบอกรักดูหรือยังหรือเขาทุกวันนี้ที่มันเกิดขึ้นคือเขาแค่ถอยหลังออกมาเพราะเขารู้สึกเขาแพ้รู้สึกว่าการที่เขาไปพูดคุยกันบนดาดฟ้าวันนั้นแล้วตัวของกองทัพเข้าใจผิดว่าอ๋อ
มันเป็นแค่เรื่องที่เหมือนกับเข้าใจกันผิดไม่ได้เกิดความรู้สึกดีต่อกันจริงๆขณะที่เขารู้สึกดีอะนะมันกลายเป็นว่าเขารู้สึกว่าเขาแพ้แล้วเขาพูดไปตัวกองทัพก็คงไม่ชอบเขาอีกแล้วคงเป็นแค่เพื่อนกันแล้วมันเลยมีแต่ความคิดนู่นคิดนี่หรือความกลัวเต็มไปหมดเลยจนไม่ได้บอกไปว่าตัวเองรู้สึกยังไงนะครับผม EP นี้มันเลยเป็นการอันล็อกให้ตัวละครอย่างตัวอะตอมกล้าที่จะพูดความรู้สึกตัวเองซึ่งฝั่งนั้นนะเขาเป็นผู้ชายที่แบบนิ่งๆอยู่แล้วเขาก็จะไม่โชว์บอกไม่ใช่สไตล์ที่จะมาบอกอยู่แล้วว่าชอบหรือไม่ชอบเขาก็จะให้เกียรติอีกฝั่งนึงเหมือนกันแล้วเห็นประโยคที่เขาคุยกันคือบอกว่าอ้าวเราก็คิดว่าเธอสบายใจแล้วเหมือนกันเราก็เลยให้เกียรติเธอเราก็เลยแบบไม่อยากจะไปถามเธอว่ารู้สึกยังไงแต่พอสุดท้ายพอคุยกันไปคุยมาก็รู้สึกว่าโอเคต่างคนต่างชอบกันนี่นาก็เลยมาคบกันดีกว่าก็เลยออกมาเป็นทางที่แบบว่าสดใสในตอนปลายของ EP นี้เนาะโอเคทีนี้ต้องพูดถึงในบริบทของการใช้ EP นี้เรื่องการเกรดสีที่เราพูดเคยไปว่าดีขึ้นนะ EP นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยขัดตาเท่าไหร่ดูปลื้นเลยก็ถือว่าโอเคขึ้นถือว่ามีการไปปรับปรุงมีการไปปรับแก้อะไรมานะครับผมถือว่าทำได้ดีทีนี้พูดถึงเรื่องของตัวบทบ้างนะฮะตัวบทเนี่ยพยายามจะพูดเหมือนกับว่ามันจะมีความเป็นไทยจ๋ามากสำหรับเรารู้สึกว่าชอบตรงที่ว่าเขาเอาความเป็นมังงะญี่ปุ่นเนี่ยด้วยต้นกำเนิดของมันเป็นแบบนั้นถูกไหมมาอัดแอปกับความเป็นวัฒนธรรมของไทยเขาวัฒนธรรมของไทยไม่จำเป็นต้องแบบว่าเป็นแบบของที่ต้องแบบว่าที่เรารู้สึกความเป็นไทยไม่ใช่แบบนั้นแต่จะเห็นว่ามีการแต่งชุดเป็นผีมาหลอกเป็นผีไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่ความเป็นไทยมันคืออะไรความเป็นไทยมันคืออย่างเงี้ยถ้าเด็กทุกคนเคยเข้าค่ายมาจะรู้มันจะมีค่ายแบบนี้อยู่คล้ายๆเหมือนค่ายแบบลูกเสือที่แบบโดนฝึกนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็จะโหดๆแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันทำให้คนดูอย่างพวกเรามันแบบนึกถึงเวลาแบบนั้นนึกถึงช่วงเวลาแบบนั้นที่เราก็น่าจะเคยเจอแบบนี้มาก่อนนะมอบอะไรเงี้ยปฏิบัติตามฐานต่างๆเล่นเกมอะไรก็ว่าไปนะสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่ามันคุ้นเคยมากๆแล้วมันก็มีความเป็นไทยจริงๆซึ่งเราเชื่อว่าเมืองนอกหลายประเทศก็อาจจะไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้นะเขาอาจจะเป็นแค่เดินป่าธรรมดานู่นนี่ธรรมดาแต่ของเราจะมีความแบบว่าเนี่ยเป็นฐานมีการเล่นประจำฐานอะไรต่างๆซึ่งเราเคยเล่นมาเถอะแบบแบบเรียนลูกเสืออะไรอย่างงี้ถูกปะส่วนเราสึกว่าตรงนี้มีความเป็นกิมมิคของความเป็นไทยดีรวมถึงความเป็นหิ่งห้อยที่เราจะเห็นเหมือนกับหิ่งห้อยต้องบอกว่าเป็นเหมือนกับถ้าเจอหิ่งห้อยแสดงว่าเป็นพยานรักคุณจะได้พบรักคนนี้หรือคู่กับคนที่เราพาไปด้วยหรือไปเจอหิ่งห้อยด้วยอะไรแบบนั้นนะซึ่งเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นใส่ความเป็นไทยลงไปเยอะเลยนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้คือสิ่งที่ทำได้ดีรวมถึงการที่เหมือนกับว่าข้าวเงี้ยข้าวกับไข่ต้มกับถุงร้อนอย่างเงี้ยมันไม่มีประเทศไหนเขาใส่ของกินแบบนี้หรอกมีประเทศไทยใส่ของกินกับถุงร้อนนึกออกไหมมันมีความเป็นไทยบางอย่างที่รู้สึกว่าคนมาดูถ้าเป็นต่างชาติจะบอกว่าอะไรเนี่ยข้าวกับไข่ต้มแล้วไม่ใส่ถุงแบบนั้นอะไรฟีลลิ่งแบบเนี้ยซึ่งเราสึกว่ามันจะมีความว้าวอยู่ในจังหวะแบบนี้นะสำหรับเราสึกว่าตรงนี้เขาทำได้ดีและสอดแทรกความเป็นไทยให้ดีรวมถึงทำได้ดีคือการแทรกเนื้อหาเพิ่มเข้าไปจากเดิมเนี่ยตอนที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นมันแค่20 กว่านาทีแต่เขาแทรกขึ้นมาเกือบ2 เท่าตัวโดยการที่เพิ่มบทเพิ่มความกล้าเพิ่มโมเมนต์ต่างๆส่วนเรารู้สึกว่าโอเคมันถือว่าเป็นฉากที่ใส่เข้ามาแล้วมันลงตัวแต่มันก็อาจจะแบบมันเหมือนแบบลงตัวก็จริงแต่มันไม่ได้ว้าวแค่นั้นเองนะครับผมส่วนเรารู้สึกว่าก็ถือว่าเอามาเพื่อทำให้รู้สึกว่าตัวเรื่องมันเติมเต็มขึ้นเฉยๆหรือทำให้รู้สึกว่ามันแค่เติมส่วนที่มันขาดหายทีเดียวหรืออยากจะเล่าเพิ่มอะไรแบบนี้มากกว่านะก็ถือว่าเป็นการทำ1 ชั่วโมงที่รู้สึกว่าดูแล้วไม่เบื่อดูแล้วแฮปปี้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจริงๆมันมีทั้งแบบ2ตัวละคร2 คู่เนาะทำให้รู้สึกว่าเราได้ลุ้นกับตัวละครไปอย่างเช่นแบบพวกตอนแบบว่าน้องๆกับส่งซิกใส่ตากันอะไรอย่างเงี้ยหรือไปเอาเขาเข้ามาอยู่ในห้องนอนเดียวกันเวลาเขาจากเต็นท์มาอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันไม่มีในเวอร์ชันญี่ปุ่นเลยแต่เราไม่แน่ใจว่าในมังงะมีไหมแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความรู้สึกของที่ไม่ใช่แค่ฝั่งตัวอะตอมรู้สึกนะแต่มันมีฝั่งตัวของกองทัพเนี่ยเขาก็รู้สึกดีๆโดยที่เขารู้สึกดีแต่เขาทำตัวไม่ถูกเขาก็ค่อยๆเหมือนกับค่อยๆเข้าหาทีละเล็กทีละน้อยฟีลลิ่งแบบนั้นมากกว่านะส่วนเรารู้สึกว่าตรงนี้ก็ถือว่ามันมีความเป็นบริบทที่คนไทยมันเสริมลงไปแล้วมันโอเคทีนี้มาพูดถึงความแบบว่าเปรียบเทียบกันบ้างนะครับผมกับตัวของเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยต้องยอมรับว่าถ้าเราดูทั้ง2 เวอร์ชันมาสำหรับพี่แฮมนะพี่แฮมชอบเวอร์ชันญี่ปุ่นมากกว่าในเรื่องของการเล่าประเด็นใน EP นี้เนาะ EP นี้เป็น EP 5เป็น EP พี่แฮมชอบมากในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับผมความรู้สึกคือเวอร์ชันญี่ปุ่นนะให้น้ำหนักกับเรื่องของการที่ความกล้าได้ดีกว่าของเวอร์ชันไทยของเวอร์ชันไทยมีความกล้าก็จริงแต่มันจะเป็นการใส่ความกล้าที่เหมือนกับมีความเป็นตลกลงไปนั้นด้วยรวมถึงความกล้าที่เหมือนแบบเหมือนว่าเราได้ช่วยชีวิตเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนแบบโดนงูกัดนะฉันได้พยายามบางอย่างฉันได้พยายามจะโดดหอที่ฉันกลัวมากๆเลยเนี่ยที่ฉันเป็นลมไปแล้วรอบนึงเนี่ยแต่รอบนี้ฉันจะไม่เป็นลมฉันจะโดดลงไปเพื่อจะไปขอความช่วยเหลือฟีลลิ่งแบบนั้นทั้งที่จริงเวลานั้นกว่าจะคิดจะขึ้นหรือไม่ขึ้นเนี่ยอาจจะเสียเวลามากกว่าการวิ่งไปข้ามสะพานก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะต้องไปใส่อุปกรณ์อีกเนาะอาจจะเสียเวลาเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแต่ก็ถือว่าเขาเลือกวิธีนั้นแล้วมันเร็ว
สุดท้ายก็ตัวของกองทัพก็ได้รับการช่วยเหลือมาทีเนี้ยมันก็เป็นโมเมนต์ว่าเนี่ยตัวละครของอะตอมมันกล้ามากนะเป็นตอมตัวตึงอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะกล้ามากๆเลยที่แบบช่วยเพื่อนไว้ชนะความกลัวต่างๆของขวัญก็คืออะไรของขวัญก็คือเจ้าตัวหิ่งห้อยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็เอาไปบอกกันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการบอกรักกันบอกชอบกล้าที่จะบอกความรู้สึกมากที่ก่อนหน้านั้นจะเป็นฉากที่เหมือนกับว่าก่อนที่เขาจะตกลงไปมันจะเป็นฉากที่เหมือนกับเขาหลบอยู่หลังต้นไม้ไม่กล้าบอกใช่ไหมแล้วตะโกนเสียงดังเขาเลยได้ยินแต่พอมาถึงจังหวะเนี่ยมันเหมือนกับเขารู้แล้วเขาต้องกล้าเขาสามารถชนะตัวเองได้เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเขาก็เลือกที่จะบอกความจริงหรือบอกความรู้สึกออกไปตรงๆว่าเราชอบเธออะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็เขาก็เลยเลือกที่จะคบกันเหมือนกันทีนี้ทำไมถึงบอกเวอร์ชันญี่ปุ่นดีกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นมันดีกว่าตรงที่ว่าพาร์ทของนี่ก่อนเลยนะอาจารย์อย่างเงี้ยครูฝึกอย่างเงี้ยแล้วพาร์ทญี่ปุ่นทำได้ดีกว่ามากๆตรงที่ว่าสิ่งที่มันขาดหายไปคืออะไรมันไม่มีอาจารย์ประจำเข้าค่ายเลยแต่เขาลดตัวตำแหน่งอาจารย์ลงไปแล้วเอาตัวแบบพี่แชมป์ที่เป็นจ่าเข้ามาเลยแล้วบอกอาจารย์ไปปิกนิกกันบนเขาเนี่ยทีนี้ก็เป็นการเขียนบทเพื่อปิดรอยรั่วแหละแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่จริงตรงที่ว่าเวลาคุณไปเข้าค่ายคนที่เขาเป็นทหารหรือเขาเป็นคนที่คอยมาคุมค่ายเขาไม่ได้มีอำนาจในการช่วยตัดสินใจแทนโรงเรียนหรือว่าในการที่จะดูแลสวัสดิภาพเด็กๆได้เท่ากับคุณครูนะครับผมเพราะฉะนั้นจริงๆมันควรจะมีคุณครูด้วยแต่จะมีการตัดงบเลยก็ไม่รู้แหละแต่คือรู้สึกคือมันขาดความเป็นเอลิเมนต์ของคุณครูไปตรงนี้หนึ่งอีกอย่างหนึ่งคือสิ่งที่รู้สึกว่าของเวอร์ชันญี่ปุ่นทำได้ดีกว่านั่นคือการที่ให้เหตุผลว่าตัวละครต้องกล้าจริงๆแล้วในเวอร์ชันญี่ปุ่นทำไว้ดีมากตรงที่ว่าทีมของตัวถ้าเป็นในเวอร์ชันไทยนะอะตอมกับตัวของมัดหมี่จะแพ้ตลอดเลยแข่งอะไรก็แพ้ติดอันดับสุดท้ายอะไรเงี้ยไม่เคยชนะเลยแล้วก็พอคนที่ชนะจะได้กินของดีๆเพราะเขาไปหาของป่ามาทำอาหารได้ส่วนคนที่แพ้เนี่ยก็จะได้กินของแบบธรรมดาหรือไม่ได้กินข้าวเลยหรือได้กินแค่แครอทลูกเดียวอะไรเงี้ยในเวอร์ชันญี่ปุ่นซึ่งเวอร์ชันตรงนั้นมันทำดีตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นฐานกิจกรรมแบบนี้นะแต่มันเป็นการที่เหมือนกับว่าให้นักเรียนเดินป่าไปหาวัตถุดิบมาทำอาหารกินกันเองใครหาไม่ได้ก็ไม่ต้องกินฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งจริงๆแล้วเขาต้องการจะวัดว่าคนที่ชนะมีน้ำใจหรือเปล่าพวกเธอสามารถที่จะอดรนทนอะไรบางอย่างนี้หรือเปล่ามีน้ำใจต่อกันหรือเปล่านั่นคือโจทย์ที่ทางครูหรือทางครูฝึกตั้งขึ้นมาซึ่งเราว่ามันดีตรงที่ว่ามันให้ธีมกับการมาเข้าค่ายครั้งนี้แต่อันเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเลื่อนลอยไปมันเหมือนขำๆมันดูเหมือนตลกอะไรเงี้ยแต่แค่โอเคแหละตัวละครมันต้องพิสูจน์เพราะว่าฉันต้องได้ความกล้ามันมีประโยคที่พี่แชมป์เดินเข้ามาจ่าเนี่ยเดินเข้ามาแล้วพูดประมาณว่าแบบรู้ไหมที่เธอไม่ชนะเพราะอะไรทำไมเธอถึงแบบเพราะหนูกลัวค่ะหนูเป็นคนโลกเกินไปผมเป็นคนกลัวนั่นกลัวนี่อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายบอกไม่ใช่เลยเป็นเพราะเธอขี้ขลาดเธอไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าเธอไม่กล้าที่จะข้ามแม่น้ำไปโอเคเวอร์ชันไทยถือว่าพูดประโยคนี้ก็คือว่าใกล้เคียงกับเวอร์ชันญี่ปุ่นมากนะมันตรงคอนเซปต์แหละแต่เวอร์ชันญี่ปุ่นพูดประโยคที่สวยกว่านี้มากเขาพูดประมาณว่าเธอรู้ไหมว่าทำไมเธอถึงเป็นกลุ่มสุดท้ายตลอดเวลาแล้วก็กินแค่แครอท1 ลูกเธอแพ้เพราะอะไรก็พูดคล้ายๆกันเลยคือแพ้แมลงค่ะเป็นคนอ่านแผนที่ไม่เก่งก็เลยหลงทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในเวอร์ชันญี่ปุ่นนะแต่สุดท้ายคือเวอร์ชันญี่ปุ่นอ่ะคนที่เป็นจ่าหรือคนที่เป็นคนเนี่ยจ่าเนี่ยเขาพูดประโยคนึงแล้วมันดีมากๆมันเขาพูดว่าเหมือนว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เธอแพ้ไม่ใช่เพราะเธอกลัวหรือเพราะเธอระแวงแต่เพราะเธอขี้ขลาดพูดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะชนะคือเราไม่รู้เราต้องหยุดกลัวก่อนแล้วก็ลองทำดูก่อนถ้าลองทำดูก่อนแล้วเราจะแก้พอมันเกิดปัญหาเราค่อยแก้อย่าไปคิดก่อนว่าปัญหาจะเกิดแล้วว่าอันนี้คือตรงจุดมากๆเลยคือนอกจากการเข้าค่ายแล้วเพื่อทำให้รู้สึกว่าพอตัวเขาแพ้ใช่ไหมเพื่อนๆรู้สึกว่าเพื่อนๆไม่อยากแบ่งเกรดกันแล้วไม่อยากแบ่งทีมชนะแล้วเพื่อนๆก็เลยเอาอาหารมาแชร์กันแล้วก็แจกจ่ายก็เลยกลายว่าสุดท้ายแล้วว่าครูฝึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ต้องการคือความเป็นมิตรภาพความช่วยเหลือเกื้อกูลกันรวมถึงการที่ตัวละครเหมือนกับแบบกลัวครูฝึกก็เลยบอกว่าที่ต้องหายกลัวก็ถ้าจะหายกลัวก็คือเธอต้องลองลุยไปข้างหน้าเธอต้องลองทำอะไรบางอย่างก่อนแล้วพอเจอปัญหาค่อยแก้แล้วว่าตรงนี้คือแบบสิ่งที่แบบมันโอเคมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นมันใส่น้ำหนักตรงนี้ได้ดีมากๆแล้วมันรู้สึกมันกินใจกว่าของเวอร์ชันไทยพูดแบบนี้ดีกว่ารวมถึงซีนที่เขาบอกรักกันนะครับผมคือเวอร์ชันไทยเนี่ยก็คือเป็นการขยายเรื่องออกไปคือตอนที่กลิ้งลงไปเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นบอกรักกันตรงนี้แล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังกลิ้งออกมาแล้วก็เกิดการบาดเจ็บงูกัดแล้วก็กลับมาอยู่ห้องพยาบาลแล้วค่อยเดินออกไปเจอหิ่งห้อยใหม่เป็นฟีลแบบนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นการตัดสลับกันนะแต่ตัวของความรู้สึกเรารู้สึกว่าเวอร์ชันไทยมันจะมีความแบบนุ่มๆ
เป็นความเข้าใจที่เหมือนอารมณ์ว่าตัวละครต่างเข้าใจต่างรอเวลานี้อยู่แล้วซึ่งถ้าเวอร์ชันญี่ปุ่นเราจะไม่ได้เห็นฝั่งตัวของกองทัพอะมาทำดีกับตัวของอะตอมเลยนะมันทำให้ตอนสุดท้ายของการบิวว่าตัวอะตอมกล้าพูดออกไปว่ารักกับมันเลยสำคัญกว่าในเวอร์ชันญี่ปุ่นเพราะว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยตัวละครจะเหมือนแยกกันเลยแล้วเหมือนตัวละครอย่างตัวของอะตอมพยายามจะทะยานทุกวิถีทางเพื่อจะได้เข้าใกล้เขาหรือได้บอกความรู้สึกกับเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราว่ามันแบบมันโอเคตรงที่ว่าพอเราผ่านความกลัวมาแล้วเราเอาชนะความกลัวได้แล้วแต่ตัวละครในเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความกลัวมากกว่าแต่มันจะไม่ใช่พูดว่ากลัวเหมือนที่โฟร์ทำนะแต่โฟร์ทำแล้วน่ารักนะแต่มันจะเป็นเวอร์ชันมันจะเป็นความรู้สึกว่าพูดไม่ได้จะพูดว่าฉันชอบอะไรอย่างเงี้ยจะพูดว่าชอบก็ไม่ได้จนวิ่งไปหลบหลังต้นไม้เหมือนกันแล้วก็ค่อยบอกว่าฉันชอบเธออะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็คือตกเขาตกแบบตกกิ้งลงมาซึ่งเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะถึงตรงนี้คือจบแล้วลุกขึ้นมาก็คุยกันในฉากที่เหมือนเขาคุยกันตอนใต้ต้นหิ่งห้อยเนาะคุยกันว่าเขารู้สึกยังไงเขารู้สึกว่าเธอใจดีมากๆเลยเพราะคุณเป็นคนใจดีเรารู้สึกว่าเราหลงคุณอะไรแบบเนี้ยแต่ในจังหวะก่อนนั้นทั้งหมดเราจะไม่เห็นเลยว่าตัวของกองทัพสนใจอะไรอะตอมแต่ผิดกับเวอร์ชันไทยที่ให้ความสนใจพิเศษมากตั้งแต่แบบถือตะเกียงมาชวนมาเข้าห้องนอนด้วยการเอาผ้าห่มคลุมอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะที่แบบหยีรอบผ้าห่มมาแล้วก็จูบจะเหมือนจะหน้าใกล้เหมือนจะจูบอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันแบบมันมีความแตกต่างกันตรงที่มันด้วยความที่เราต้องขยายเรื่องมันก็เลยมีหลายๆจุดที่รู้สึกว่าเนื้อหามันเบาลงไปแต่ของญี่ปุ่นมันถูกบิวมาอย่างดีเลยว่าครูมาบอกว่าความกล้าคืออะไรและฉันก็กล้าที่จะบอกแต่ฉันก็ยังกลัวอยู่ดีก็เลยชอบแล้วก็วิ่งไปหลังต้นไม้แล้วบอกว่าฉันชอบเธอพอชอบเธอเสร็จแล้วก็เลยคุยกันปรับความเข้าใจกันพอหลังจากการเสร็จแล้วตัวของกองทัพเองถึงยอมรับว่าโอเคเรามาลองคบกันดูดีกว่าไหมอะไรเงี้ยสำหรับรู้สึกว่าตรงเนี้ยเวอร์ชันญี่ปุ่นไล่ระดับความรู้สึกไปถึงจุดพีคได้ดีกว่านะของไทยถามว่าทำดีไหมทำดีมันดูแบบเสมอต้นเสมอปลายดูแบบน่ารักดูแบบโอเคแต่มันแบบมันอาจจะขาดความว้าวไปนิดนึงตรงนั้นเองนะฮะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าตรงการแสดงอะไรต่างๆน้องไม่ติดเลยน้องเล่นได้ดีมากด้วยซ้ำอะไรเงี้ยตรงนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นที่เรื่องของบทคือบทพอเป็นของไทยมันทำเต็มชั่วโมงมันเลยต้องขยายเนื้อเรื่องออกไปเยอะนะแต่ของเวอร์ชั่นของญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ได้มีบทอะไรมากมายหรือซับซ้อนแต่มันคือการไล่ลำดับของความรู้สึกมากกว่าว่าตั้งแต่ไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันอยากจะตามมารักเขาจนถึงก็ได้บอกรักเขามันรู้สึกว่ามันเป็นการแบบไล่ระดับของความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วตรงเนี้ยเขาทำได้ดีแล้วเวอร์ชันญี่ปุ่นแต่เวอร์ชันญี่ปุ่นก็จะไม่มีฉากที่มันมีจะบอกรักตัวของฮาร์ฟในตัวของเวอร์ชันญี่ปุ่นไม่มีแต่เวอร์ชันไทยมีแล้วนะครับผมรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเพิ่มเข้ามาแล้วมันลงตัวดีเพราะว่ามันคือต่างคนต่างสัญญากันแล้วว่าฉันจะบอกความรักบอกว่าฉันรักเขาในสถานที่นี้ถูกปะแล้วว่าตรงนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคนะจะมีแค่เรื่องนี้แหละที่เราบอกคือเรื่องการไต่น้ำหนักของอารมณ์แล้วว่าตัวของเวอร์ชันญี่ปุ่นทำตรงนั้นได้ดีกว่าในเรื่องของการบิวของคนขึ้นไปรู้สึกว่าสุดท้ายฉันมาบอกชอบเธอมันคือจังหวะที่แบบกลิ้งลงมาด้วยกันแล้วก็เกิดอุปสรรคด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่าน้อยใจรู้สึกว่าฉันเป็นตัวถ่วงเธออีกแล้วอะไรเงี้ยฉันมันไม่กล้าเลยและความกล้ามันถูกพิสูจน์ด้วยการที่ว่าฉันได้กล้าที่จะพูดออกไปในขณะที่ตัวละครของฝั่งกองทัพเนี่ยไม่รู้อิโนอิเน่เลยไม่ได้เทคแคร์ด้วยความรู้สึกคือแบบแค่หวังดีเฉยๆแล้วสุดท้ายก็มาเจอแบบโอ้จริงๆแล้วเธอชอบฉันหรออะไรแบบนี้ซึ่งเราว่าตรงเนี้ยคือแบบมันเป็นจุดที่เราว่าเวอร์ชั่นไทยก็ตั้งใจถ้าทำแบบนี้แหละคือเรารู้สึกว่ามันเป็นคนละสไตล์กันนะพูดอย่างนี้ดีกว่าแต่มันจะมีธีมหลักคือนี่แหละเรื่องการเหมือนกับแบบที่ตัวละครกำลังทำคือเอาชนะความกลัวทุกอย่างเป็นความกล้าเนี่ยมันธีมเดียวกันอยู่นะฮะหรือธีมท้าย EP ท้าย EP ก็คือเหมือนกับแบบว่าตัวละครต้องบอกรักกันคือมันยังคงความเป็นธีมอยู่แต่ระหว่างทางเหมือนกับมีการปรับนู่นปรับนี่เยอะให้มันเข้ากับบริบทไทยเลยให้คนไทยดูแลออกเข้าใจง่ายอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็แบบมันนิดนึงจริงๆความรู้สึกของเราแต่ถ้าความรู้สึกจริงๆอยากให้มันคมกว่านี้หน่อยในเรื่องของการแบบปล่อยแมสเซจอะไรเงี้ยลงไปส่วนเรารู้สึกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่นมันทำได้ดีตรงนั้นนะเรารู้สึกว่าเราอินไปกับความรู้สึกของตัวละครจริงๆแล้วความสับสนของตัวละครจริงๆว่าตอนนั้นเนี่ยมันสับสนอะไรมามันเครียดอะไรมามันกดอะไรมาอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคดีคนละแบบนะครับผมแต่ก็ให้ในเรื่องของความรู้สึกหรือความของอารมณ์เรายกให้แบบฝั่งของญี่ปุ่นทำออกมาได้ดีกว่าแล้วเขาทำออกมาได้เหมือนแบบมันทำออกมาได้แบบมีน้ำหนักมากๆแล้วมีเหตุมีผลมากๆด้วยถือว่าใครได้ดู EP นี้ถือว่าต้องแบบรีบไปดูนะชอบมากๆโอเคก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องนักแสดงนะครับผมเล่นกันดีน่ารักเธอน้องโฟสตัวแบบแค่เนี้ยจ
ยิ่งตรงนี้ว่าผมนี่คือแบบกูแค่นี้น่ารักเกินโอ้แล้วชอบจังหวะตอนนี้แบบกลัวคือเราแบบมันมีแค่น้องโฟร์ทำอะไรน่ารักถ้าคนอื่นทำแล้วจะน่ารำคาญมันจะกลัวอะไรถูกป่ะแต่โฟร์ทำแล้วแบบมันดูแบบมันเป็นความอุทานของเจ้าหมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักโอ้ก็เลยแบบโอเคมากๆส่วนตัวของแบบว่าเจมินายคือแบบเราว่าเจมินายบทลึกนะแล้วว่าบทแบบเป็นการเก็บความรู้สึกตัวเองมันค่อนข้างตรงข้ามกับตัวเองแล้วทำออกมาได้ดีเลยนะแต่คือแบบคนเก็บความรู้สึกเก่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าลงตัวส่วนตัวของแบบว่ามัดหมี่เนี่ยป่านเขาแบบน่ารักมากนะแต่เรารู้สึกว่าน้องเขาแบบว่าเขามีเสน่ห์เขามีอะไรเป็นอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะมองเขาตลอดเวลาตัวนี้คือสิ่งที่แบบเราพูดไม่ถูกเหมือนกันว่าคืออะไรแต่ค่อนข้างจะแบบชัดเจนมากๆว่าตัวเขามีเสน่ห์แบบนั้นเวลาคุยเวลาพูดเวลาทำอะไรกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยส่วนโชกุนจะเป็นคนทื่อๆก็แคสมาตรงมากแต่คือว่าส่วนเรารู้สึกว่าแคสโชกุนมาเนี่ยได้หน้าแบบหน้าตาดีอ่ะได้แบบว่าเพราะจริงๆตัวละครตัวนี้ในเวอร์ชันญี่ปุ่นจะไม่ได้แบบดีมากอะไรเงี้ยแต่วันนี้คือแบบดีเลยนะครับผมฟีลลิ่งแบบนั้นส่วนเรารู้สึกก็เอ็นดูก็ถือว่าเรารู้สึกว่าน้องโชกุนเขามาใหม่อ่ะแล้วเขาเล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งแล้วตัวเขาสูงหุ่นดีด้วยนะแล้วก็มีแบบหล่อด้วยรู้สึกว่าคนนี้น่าจะไปได้อีกไกลเลยรู้สึกว่าโอ้โหครบเครื่องมากๆก็ประมาณนี้นะครับผมกับการแบบว่าEP นี้เนาะกับการที่พูดถึงเรื่องความกล้าพูดถึงเรื่องการที่เอาชนะจิตใจเลยคือหายก็ตัวละครตอนจบคือได้บอกรักแล้วได้บอกชอบแล้วแค่ลองคบกันดูก่อนละกันว่าจะเป็นยังไงEP หน้าได้เตรียมแซวแน่เลย EP หน้าแซวฉ่ำหรือว่าถ้าลองคบไม่ใช่หรอนี่ไม่คบจริงแล้วอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็รอติดตามแล้วกันครับประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กด subscribe ติดตามสื่อทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แอมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย